ก็มื้อนี้ก็พายุเข้าแต่เมื่อคืนนี้เนาะประมาณช่วง2 โมงหรือ2 โมงย่างตอนคืนนี่แหละลมบักแห้งเลยตูบบนเฮือนตัวค่อยนอนตอนนี้นี่ก็จนว่าสั่นยานมันสิปิวเนี่ยไข่แต่มันมีแต่ลมเนาะตัวซองดึกๆมันก็มีฝนตกประมาณช่วงสีแจงนี่แหละฝนกับฝนน้อยนึงคันมีฝนมีฟ้าห้องนำนี่แห้งอันตรายเนาะไข่แต่มีแต่ฟ้ามันลมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามียังเสียหายเด้เดี๋ยวมาเบิ่งเจนี่ก่อนลมตั้งแต่ประมาณน่าจะ2 โมงย่างนี่แหละค่อยมาเปิดโทรศัพท์เบิ่งโมงกับ2 โมงปลายนิดนึงเมื่อคืนนี่ซาดนั่นปิวออกมาเนาะค่อยพาดไปอยู่ห่าวถึงนี่เสี่ยวยันลังคาเฮือนมันสิพังเลยแล้วก็ยานตูบมันสิปีนเพราะว่ามันลมมาแห้งได้นี่เฮือนตัวนี้จนสั้นเลยนะดีแต่บุมียังเสียหายหลายเนาะมีแต่ซาดนี่ปิวออกแล้วก็เครื่องผาดตามบนนี้ก็ตกตอนนี้ก็มีฝนย่อยวิวอยู่ใครแต่บุมีฟ้าห้องฝนตกแห้งเสื้ออันนี้นี่ก็ตกเสื้อไปใส่ไป5 นอซาดกับปิวลงอันนี้นี่ก็เปียกเหมือนฟ้าลมบักแห้งนอนหลับแดบนหลับแดเมื่อคืนนี้ก็เพราะว่ามันมีเสียงอะนะฟ้าลมพัดหลังคาเดี๋ยวเบิ่งโยนอันนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวกองมันสีสันนิดนึงละเป็นทรงนี่ค่อยผ่านไปตามนี่ปิวลงหมดนี่เก็บเครื่องอ่ะลมบุแมนลมค่อยๆลมบักแห้งอ๋อเครื่องตากไว้นี่แกสภาพแบบนี้เลยตากผาดตามแถวนี้อันนี้นี่ก็ตกสักสิเดไปซักไม่ละบูอยู่เขตอื่นมันสีมีลมแบบสีกันมาเนาะอันนี้อยู่เมืองซีโคดอยู่แถวตาดมูลฟ้าลมฝนฟอยพายุเข้าทึกตอนมันลมแห้งอะไรสิแหละต้นไม้ผมสั้นไว้อันนี้ยังธรรมดาทึกตอนมันแห้งนี้ลังคาเฮือนค่อยกับเฮือนนี่จนสั้นวิวกระสิบประมาณนี้เนาะ